รีวิวมอกรุงเทพอย่าหาทำใส่รองเท้าดีๆไปแนะนำบูทหรือว่ารองเท้าแตะเพราะน้ำท่วมไม่ไหวท่วมทีนี่จะร้องไห้มันมีครั้งหนึ่งฉันไม่รู้ฉันเคยเล่าไปหรือเปล่าคือตอนเช้าฉันเดินไปเรียนกับเพื่อนเพราะว่าวันนั้นฉันไปเล่นกับเพื่อนใช่ปะฉันก็ไปเรียนก็เดินไปแล้วฉันจำได้ว่าทางเดินเข้ามออ่ะมันมีขี้หมา มันมีขี้หมาอยู่หน้ามอแล้วฉันเดินผ่านฉันจำได้จำได้แม่นเลยว่าขี้หมามันอยู่ตรงนั้นเละๆมันอยู่ตรงนั้นฉันเดินผ่านไปแล้วฉันก็ยังทักเพื่อนนะว่าอุ๊ยขี้หมาคือวันนั้นจำได้จำสมองเย็นมาชิบหายแล้วฝนตกไม่พอน้ำท่วมน้ำท่วมเลยนะต้องกลับห้องทำไงดึงขากางเกงขึ้นก็เดินผ่านน้ำโขน้ำแบบท่วมเท่าหัวเข่าเลยทุกคนเท่าหัวเข่าจริงฉันเดินไปฉันผ่านฉันเอ๊ะเมื่อเช้านี่เหมือนมันมีอะไรแถวนี้ ตรงนี้เฮ้ยชิบหายขี้หมาหายไปแล้วมันลอยไปที่ไหนสักแห่งฉันได้แต่ทำใจวิ่งกับห้องไปล้างค่ะล้างแบบใส่สบู่แบบอย่างดีฉันหาขี้หมาไม่เจอแล้วฉันขยักขยันขาตัวเองมากตอนนี้จะร้องไห้ฉันจะร้องไห้ผู้เดียวตำนานขี้หมาหายตัว